พี่แม่ผมอ่ะเขาซื้อรถที่มี2 ล้อให้ตั้ง 5,000 แม่บอก ว้ายแม่รวยเหรอ แม่ รวยเหรอเราอ่ะ พี่อย่าไปเชื่อมันแม่มันไม่เคยซื้ออะไรให้เลยผมเห็นอยู่อันนี้รถของผมนะยืมผมเล่นแม่ซื้อให้ตั้ง5 คันแม่ซื้อให้5 คันอะไรซื้อให้5 คันแล้วมันช้อน รถของเล่นหรือเปล่า5 คันเนี่ยไม่ใช่รถแบบรถขายหรอก แม่บอกว่าถ้าสอบโรงเรียนมัธยมได้แม่จะซื้อให้อีก3 คัน ซื้อรถ ซื้อกางเกงเนี่ยพี่ผมจะเข้าโรงเรียนที่แบบเขาบอกว่าเข้ายากมากๆเลยโอ้ยหนังสือเขาไม่อ่านจะไปเข้าได้ไง เข้ายากนี่คือโรงเรียนเขาล็อกอย่างนี้ใช่ไหม โรงเรียนครูเขาบอกว่าต้องได้เกรด 5